มลงมาตัวใหม่จากแบรนด์ Eve นั่นเองนะคะเนื้อเซรั่มเขาจะมีลักษณะแบบเข้มข้นกว่าเดิมด้วยนะคะเกลี่ยง่ายเหมือนเดิมค่ะซึมไวนุ่มลื่นยังตรงไปบำรุงล้ำลึกถึงเซลล์ผิวชั้นในนะคะให้กลับมาสว่างกระจ่างใสเซลล์ผิวที่ตายแล้วก็จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเป็นตัวช่วยที่ไปเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับใบหน้าของเรานะคะเพราะเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยสามารถซึมลงเข้าไปในลึกถึงใต้ชั้นผิวเราได้เลยใช้แล้วรู้สึกผิวหน้าอิ่มฟูนะคะแล้วก็มีความกระชับเต่งตึงด้วยนะคะมันดีมากๆค่ะเพราะว่ามันทำให้ผิวเองเนี่ยสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะและที่สำคัญรอยสิวตรงนี้ค่ะที่เอเป็นนะคะมันจางลงเร็วมากๆค่ะช่วยในเรื่องของริ้วรอยผมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับก็จะทำให้ผิวหน้าที่คนอายุเยอะๆเนี่ยดูแล้วแก่กว่าวัยก็ดูอ่อนกว่าวัยมากขึ้นราคาเท่าเดิมแต่เพิ่มปริมาณถึง 50% แล้วก็เพิ่มสารสกัดอีก9ตัวเน้นๆนะคะไม่ดีอีฟไม่ทำแน่นอน